เราจะเห็นว่าอันนี้สรุปทั้งฝ่ามือเลยว่าตรงด้านนี้เป็นด้านวิญญาณนะครับตรงเส้นชีวิตเนี่ยเขาเรียกว่าสังขารเลยทีเดียวสังขารคือร่างกายเราเนี่ยนะเราใช้ชีวิตสังขารต่างๆคือเส้นชีวิตนะครับแล้วสังขารแล้วจิตจิตอยู่ที่เส้นใจจิตนะครับแล้วจิตแล้วมันจะมีครับจิตมีวิญญาณเส้นที่วิญญาณก็คือเส้นเขาเรียกว่าเส้นหัวหรือเส้นสมองหรือเส้นความคิดเห็นครับต้องไหลลงมาอยู่ที่ที่ราบอังคารอันนี้ถือว่าวิญญาณถ้าเราจะสรุปเกี่ยวกับเรื่องเนินอังคารนะครับเนินอังคารต่างๆตรงนี้ลักษณะเนินอังคารเหมือนกันแต่ว่าเราเปลี่ยนมาเป็นเนินราหูนะครับอันนี้ก็คือเกี่ยวกับความบ้าบินความมุมานะความลุ่มหลงต่างๆนะครับแล้วก็อีกเนินอังคารทางด้านใต้นิ้วก้อยตัวนี้ถ้าตามทักษะเราเปรียบลักษณะดาวอังคารนะครับอันนี้ก็คือมีความขยันมีความกล้าหาญมีความอดทนกล้าได้กล้าเสียและยังมีอีกเนินก็เรียกว่าราบอังคารเราจะแทนตามทักษะก็คือดาวพระเกตหรือ แทนเป็นเลข9แต่บางท่านก็เป็นเลข0อันนี้เอาเป็นเลข9แล้วกันนะครับตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะถ้าเป็นบุ๋มลงไปมากนะครับบุ๋มลงไปมากตัวนี้จะขี้ขลาดหวาดระแวงต่างๆนะครับแต่ถ้าหากว่านูนขึ้นมามากเกินไปตัวนี้อันนี้ก็จะผลเสียทางชอบโมโหโกรธาสร้างอิทธิพลอะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นถ้าหากว่าบุ๋มลงไปมันก็จะสร้างความหวาดกลัวอะไรต่างๆแต่ถ้าพอดีหรือว่าถ้าพอดีก็จะมีความสุขสบายและไม่มีเส้นต่างๆนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสงบร่มรื่นนะครับเพราะนั้นถ้าเนินราบอังคารนี่นะครับเปรียบเสมือนจุดรวมพลังความสงบทีเดียวนะครับถ้าเราดูทั้งฝ่ามือเราจะเห็นได้ว่าเส้นชีวิตเปรียบเหมือนร่างกายหรือว่าสังขารการดำเนินชีวิตต่างๆว่าแข็งแรงไหมหรือว่าขี้โรคไหมและเส้นใจลักษณะเป็นเส้นใช้ความคิดอารมณ์ต่างๆแสดงออกมาในทางเส้นใจก็คือออกมาเป็นทางด้านจิตส่วนเส้นสมองอีกเส้นหนึ่งมีความสำคัญไม่ด้อยกว่ากันมันเป็นความลึกซึ้งการตัดสินใจอันนี้เรียกว่าวิญญาณเราจะเห็นว่ามันเราให้เราได้รับทราบว่า1สังขารอยู่ตรงไหนจิตอยู่ตรงไหนวิญญาณอยู่ตรงไหนนะครับเอาละครับขอบคุณมากครับพบกันใหม่